สุดกตัญญูไม่หอบเงินสินสอดยกให้พ่อแม่หมดแม้ไม่ใช่บุพการีแท้จริงจบท้ายพีคยกเงินกว่า10ล้านสินสอดให้กลางธนาคารกันเลยครับดาราสาวสายบุญยอดกตัญญูอย่างสาวใหม่สุคนธวาครับหลังวิวาหวานกับดีเจต้นผ่านพ้นไปอย่างชื่นมื่นล่าสุดนั้นครับสาวใหม่โพสต์ภาพไปหาพ่อแม่พร้อมให้พ่อแม่ใช้เท้าเหยียบเหนือศีรษะเป็นสิริมงคลที่เจ้าตัวยึดถือมาตลอดพร้อมแคปชั่นว่าเงินค่าสินสอดทั้งหมดที่ได้มาหนูขอไม่รับค่ะลูกขอยกทุกบาททุกสตางค์ให้พ่อปัญญากับแม่วนีค่ะถึงแม่จะไม่ใช่แม่ที่แท้จริงแต่แม่ก็เป็นคนเลี้ยงใหม่แทนแม่ตัวจริงนี่คือบุญคุณที่ตอบแทนไม่มีวันหมดสิ่งนี้จะเป็นการตอบแทนบุญคุณพ่อกับแม่ที่เคยเลี้ยงลูกคนนี้มาทั้งชีวิตจะว่าไปแล้วเงินส่วนนี้ยังน้อยไปสำหรับที่พ่อแม่ให้ชีวิตให้ความเอ็นดูให้ความเมตตาลูกคนนี้มาโดยตลอดลูกคนนี้จะตอบแทนพระคุณของพ่อแม่จนวินาทีสุดท้ายลูกสัญญาแฮชแท็กสายกตัญญูแฮชแท็กสายบุญแฮชแท็กสายรักครอบครัวแฮชแท็กเงินสินสอดแฮชแท็กยกให้เป็นค่าน้ำนมแฮชแท็กยกให้เป็นการตอบแทนพระคุณที่เลี้ยงหนูมาขอโทษพี่ด้วยนะและขอบคุณพี่มากๆสำหรับเงินสินสอดที่หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงของพี่หนูรู้ว่าพี่หามาอย่างเหน็ดเหนื่อยแอดดีเจต้นสิ่งไหนที่พี่ให้หนูให้พ่อแม่ต่อพี่จะได้อานิสงส์อันแรงกล้าสาธุขอให้พี่มีเงินเข้ามาไม่ขาดสายมีคนช่วยเหลือตอนขัดสนนะพี่แฮชแท็กยกให้กลางธนาคารนี่แหละแฮชแท็กให้พ่อให้แม่เหยียบหัวนี่แหละเจริญและศักดิ์สิทธิ์สุดๆแฮชแท็กรู้อะไรก็ไม่รู้สู้บุญคุณแฮชแท็กลืมอะไรก็ได้แต่อย่าลืมคนให้กำเนิดเราแฮชแท็กรักใครก็ได้แต่อย่าลืมรักคนที่ให้ชีวิตเราพร้อมกับทิ้งท้ายเป็นดอกจันครับว่างดยืมเงินพ่อแม่ทุกกรณีไม่งั้นด่าถึงหน้าบ้านและเจอดีแน่เพราะมันคือเงินฉันไม่ใช่เงินพ่อแม่จะยืมก็เกรงใจคนหาสินสอดและคนให้ด้วยรู้เรื่องนะหลังนี้ก็เป็นข้อความของสาวใหม่สุคนธวานั้นครับที่ได้โพสต์เอาไว้เป็นอีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงนะครับที่คุณจะสามารถติดตามและอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชมซุปเปอร์สตาร์ดาราแล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ